วันที่ฉันเหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรจะคิดให้ดีตอนที่สุดท้ายอย่างนั้นเธอใส่ใจมองไปที่ภายนอกมองไปที่ภายในมองกันที่ใจมองไปถึงข้างในหน้าตาดีแต่ฉันจะมีหัวใจต้องใส่ให้เธอมีทั้งหมดประกันตัวผมด้วยนะครับพี่เล็ก
ครับมีคำถามนะถามว่าผู้หญิงเตี้ยก็ไม่น่ารักกันหรอกแต่ถ้าตัวเตี้ยหน้าเกาหลีน่ารักอ่ะ อาริกาเจ้าสบายดีอาริกาโตสบายดีเนาะจ้ะสบายดีบ่อยู่ดีมีแหงเด้ออยู่ดีเป็นทุกข์เด้อสบายดีสบายดีเจ้า
Japan. Yeah. Oh, you handsome. Thank you. Welcome to Nong Khai. Nong Khai, yeah. This is my friend. Right? Your friend? Yeah. Oh. Right, Dick? Oh, it's cold. Cold. Ciao. All right. โอเค they come so cold so cold okay let's go oh shit Come. I think that is nice.
ดูดีๆ